หลังจากที่เราทำการคัดรูปภาพผังแผนที่โฉนดแล้วก็ตัวผังสังเขปจากกรมที่ดินมาแล้วนะครับในส่วนของตอนนี้ก็จะเป็นการทำในส่วนของการเขียนแผนที่สังเขปจากตัวผังบริเวณที่เราได้คัดมาจากกรมที่ดินนะครับโดยการใช้รูปภาพเป็นจุดอ้างอิงนะครับอันดับแรกก็ให้มาที่ตัวรูปภาพที่ได้สนิปมานะครับแล้วก็ลากในส่วนของรูปภาพสำหรับทำแผนที่สังเขปนะครับลงมาในโปรแกรม CAD ไทยนะครับแล้วก็คลิก1ครั้งครับลากขนาดตามที่ต้องการนะครับจากนั้นก็คลิกวางลงไปนะครับแล้วก็เขาจะถามว่าเราจะโรเตทไหมนะครับเราก็จะให้เป็น0องศานะครับเราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับที่0องศาหรือไม่ก็คลิกในแนวที่เราต้องการได้เลยนะครับต่อมานะครับจากนั้นเราก็จะเห็นในส่วนของตัวเส้นต่างๆที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพนี้นะครับเราก็จะทำการวาดเส้นที่เป็นในส่วนของเส้นถนนนะครับก็มาเปลี่ยนในส่วนของเลเยอร์นิดนึงนะครับเราก็จะเลือกใช้เป็นเลเยอร์อื่นๆนะครับก็เราจะใช้เป็นเบอร์เลเยอร์0เลยนะครับในส่วนของสีเราก็จะเลือกเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เราจะใช้เมนู PL นะครับคลิกลากในส่วนของแนวถนนนะครับคร่าวๆนะครับไม่ต้องการความเป๊ะมากนะครับเพราะว่าเป็นในส่วนของพื้นที่สังเขปเท่านั้นนะครับแล้วก็ขอบของถนนตัวเส้นหลักนะครับแล้วก็ตัวเส้นรองที่เราจะแสดงในตัวแบบนะครับใช้คำสั่งเดียวเลยนะครับ PL ครับ Polyline คลิกลากเส้นไปเรื่อยๆนะครับจากแนวในส่วนของตัวขอบถนนที่เป็นถนนสายหลักนะครับหรือถนนหมายเลข7นะครับก็เราอาจจะเปลี่ยนในส่วนของสีให้เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ทำการเลือกเลเยอร์ใหม่อีกครั้งนะครับเป็นเลเยอร์0นะครับทีนี้เราหลังจากที่กดขึ้นเป็นเลเยอร์0แล้วนะครับก็จะเป็น by layer เป็นสีเหลืองแล้วนะครับทีนี้ก็วาด PL ต่อนะครับในส่วนของถนนรองฝั่งด้านขวามือนะครับคลิกลากตามแนวของถนนที่เป็นซอยเข้ามาในส่วนของพื้นที่ที่เป็นที่ดินที่จะทำการก่อสร้างนะครับลากไปจนตัดผ่านซอยต่างๆนะครับก็เลี้ยวมานะครับแล้วก็วาดเส้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ใช้คำสั่งตัว PL เหมือนเดิมนะครับทีนี้เราจะ match property ในส่วนของเส้นที่เราได้วาดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับให้เป็นสีเหลืองเหมือนกันครับจะได้ไม่สับสนกับเส้นสีแดงที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็ทำการวาดในส่วนของถนนที่เป็นถนนเส้นรองทั้งหมดนะครับเพื่อให้เข้าใจในการเดินทางนะครับว่าในตัวแผนที่ในตัวพื้นที่ที่เราทำการก่อสร้างนั้นมันอยู่ตรงไหนของพื้นที่นี้นะครับทำการวาดเส้นคร่าวๆขึ้นมานะครับในส่วนของทางถนนทั้งเส้นหลักแล้วก็เส้นรองนะครับในส่วนของหักมุมหักโค้งต่างๆแล้วก็วาดไปตามพื้นที่ที่เรามีรูปภาพอ้างอิงได้เลยนะครับหลังจากที่เราวาดในส่วนของเส้นถนนไปจนถึงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างของเราแล้วก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับเราก็จะสามารถจบในส่วนของพื้นที่ที่เป็นแผนที่สังเขปของเราได้นะครับทีนี้หลังจากที่เราวาดเส้นถนนขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปก็คือใส่ชื่อพื้นที่ต่างๆนะครับเช่นในส่วนของจุดสำคัญต่างๆแล้วก็ในส่วนของตัวชื่อถนนนะครับอันดับแรกก็กดคำสั่ง T ครับแล้วก็ Enter แล้วก็ครอบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อที่เป็นการเรียกคำสั่งตัวหนังสือนะครับในส่วนของสี่แยกเราก็ใส่ชื่อสี่แยกลงไปนะครับก็คือในตัวอย่างจะเป็นสี่แยก9กิโลถึงเครือนะครับใช้คำสั่ง SC นะครับขยายในส่วนของตัวหนังสือขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับพิมพ์ SC กด Space Bar 1ครั้งคลิก1ครั้งแล้วก็พิมพ์เป็น5เท่าหรือว่าตามความเหมาะสมนะครับถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ SC ย่อขนาดลงมานะครับทีนี้ใช้คำสั่ง Move ครับมาไว้ตรงกลางถนนจากนั้นก็กดในส่วนของ RO ครับ Rotate ให้อยู่ในแนวเดียวกันกับถนนนะครับต่อมาครับในส่วนของถนนสายรองนะครับก็ Copy ตัวหนังสือมาแล้วก็แก้ไขนะครับในที่นี้ก็จะเป็นถนน9กิโลนะครับกด Move นะครับมาไว้ด้านข้างนิดนึงนะครับแล้วก็กด RO เหมือนเดิมนะครับ Rotate ให้อยู่ในแนวเดียวกันกับตัวถนนนะครับก็ Move มาไว้ที่ตัวสี่แยกนะครับต่อมาครับในส่วนของสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเอาเฉพาะสถานที่ที่เป็นสถานที่หลักๆเด่นๆเท่านั้นก็พอนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับแก้ไขในส่วนของตัวหนังสือครับก็ตัวอย่างก็จะเป็นเจติชัยเจริญทรัพย์นะครับทีนี้ตัวหนังสือใหญ่ไปเราก็สามารถกดในส่วนของเครื่องมือสเกลเล็กลงมาได้นะครับทีนี้ในจุดหมุดเนี่ยเราก็ใช้เป็นคำสั่งวงกลมนะครับ Circle กดตัว C แล้วก็ Enter 1ครั้งนะครับเราอาจจะวาดเส้น PL เอาไว้ตรงกลางเพื่อให้เป็นเหมือนสัญลักษณ์หมุดอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กด Hat ครับ H Enter 1ครั้งแล้วก็กดตัว Pick Point นะครับเลือกเป็น Solid นะครับในส่วนของตัว Line Hat นะครับ Pick Point ก็เลือกเฉพาะตัวด้านข้างซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ
ในส่วนของเส้นถ้าไม่ชนกับตัววงกลมตัวแฮชเขาก็จะรั่วนะครับก็มาแก้เส้นให้เรียบร้อยแล้วก็กดเลือกพิกพอยต์ใหม่นะครับเป็นมุมฝั่งตรงข้ามกันนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับจากนั้นก็ทำการบล็อกไว้นิดนึงนะครับให้เป็นพอยต์นะครับก็กดตัว B บล็อก Enter นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นพอยต์นะฮะทีนี้เราก็ทำการ CO Copy นะครับไปตามจุดต่างๆที่เราคาดว่าจะใส่เป็นชื่อของตำแหน่งจุดอ้างอิงที่เราจะใช้ในแผนพื้นที่สังเขปของเรานะครับก็จะวางเอาไว้ตามจุดแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการ Copy ตัวหนังสือมาวางไว้ที่หมุดแล้วก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อแก้ไขในส่วนของข้อความให้ตรงกับตัวสถานที่ที่โชว์ขึ้นมาในแมปของเรานะครับทำแบบนี้ให้ครบทุกจุดนะครับที่เราทำการปักหมุดเอาไว้นะครับเป็นจุดอ้างอิงเพื่อที่จะเป็นจุดบอกนะครับในการเดินทางว่าสถานที่ของเราที่เราจะเดินทางเข้ามาในจุดก่อสร้างเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าในส่วนของแผนที่สังเขปตัวนี้นะครับในขณะที่เราไปยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้างนะครับเราจะต้องทำการวาดแผนที่สังเขปของตัวโครงการของเราหรือว่าจุดที่เราจะก่อสร้างเนี่ยลงไปในแบบฟอร์มของตัวการขออนุญาตด้วยนะครับโดยเราจะสามารถวาดอ้างอิงจากตัวแผนที่สังเขปที่เราได้ทำการวาดขึ้นมานี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะปริ้นไปแล้วก็ตัดแปะเอาไว้ที่หน้านั้นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของสถานที่ขออนุญาตแล้วก็เขียนระบุให้ชัดเจนนะครับว่าจุดที่เป็นสถานที่ขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับในที่นี้เราก็จะใช้เป็นตัวหนังสือบอกให้ชัดเจนนะครับว่าสถานที่ขออนุญาตก่อสร้างนะครับถัดมานะครับในส่วนของถนนเส้นหลักนะครับเราก็อาจจะเขียนข้อความเพิ่มเติมเพื่อให้รู้ทิศทางนิดนึงนะครับก็ดับเบิลคลิกในส่วนของทางด้านขวามือนะครับก็เปลี่ยนเป็นข้อความนะครับว่าไปแหลมฉบังนะครับก็คือถ้าไปแหลมฉบังเนี่ยก็คือเส้นทางนี้นะครับเราก็จะรู้คร่าวๆว่าในส่วนของพื้นที่ที่จะก่อสร้างเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนของถนนนะครับถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็จะไม่รู้ทิศทางนะครับโอเคครับจากนั้นก็ลบรูปภาพที่เป็นรูปภาพอ้างอิงทิ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็เราก็จะเหลือแค่ผังบริเวณที่เราได้สร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็วาดกรอบให้กับผังบริเวณนิดนึงนะครับใช้คำสั่ง rec นะครับแล้วก็วาดกรอบขึ้นมา1เส้นแล้วก็กดในส่วนของ Ctrl 1เพื่อเปลี่ยนตัวลาย type นะครับเป็นตัวเส้นประนะครับจากนั้นก็ Copy ในส่วนของตัวหนังสือขึ้นมาแล้วก็ดับเบิลคลิกแก้ไขในส่วนของข้อความนะครับเพื่อระบุว่าในพื้นที่ของกรอบของเราเนี่ยจะเป็นแผนที่สังเขปของสถานที่ขออนุญาตก่อสร้างนั่นเองนะครับจากนั้นครับในส่วนของสัญลักษณ์ทิศเหนือนะครับเราก็ทำการ Copy จากตัวรายการประกอบแบบที่เป็นรายการประกอบแบบทางสถาปัตยกรรมของเรามาใช้นะครับก็กด CO Copy ครับแล้วก็เอามาวางเอาไว้ในพื้นที่ว่างๆของตัวผังแผนที่สังเขปนะครับแล้วก็ SC Scale ครับขึ้นมาสัก2เท่าหรือ3เท่าก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับเราก็จะได้แผนที่สังเขปของเราแล้วนะครับทีนี้ก็ครอบแล้วก็ทำการบล็อกทิ้งไว้นิดนึงนะครับ B แล้วก็ Enter 1ครั้งนะครับเปลี่ยนชื่อครับเป็น Location นะครับหรือว่าแผนที่สังเขปแล้วก็กดโอเคนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับแผนที่สังเขปนะครับในขั้นตอนถัดไปก็จะทำการวาดผังโฉนดแล้วพบกันในตอนถัดไปนะครับ